น้องเขียดข้อยอเป็นก้อนถามหาอายเกิดอยู่ถิ่นกำเมืองพุกูดจอมเล็กหนุ่มบ้านทรงขายาวหนุ่มบ้านสาวโบแวอยู่ทางเขตท้ายน้องคานพี่เด้อเฮือนอายตั้งอยู่ทิศตะวันออกมีหมอกคลุมเรียบอยู่ตามภูสันหลวงมุงด้วยหญ้าคาคันว่าสาวได้มาย่างกายมากินข้าวห่วมพามากินปลาห่วมถ้วยกับเบาเสียงแคนแดนมงพรได้เด้อกล่าวสุขสบายดี FC บ่าวเสียงแคนแดนมงพรพลว่างกับมาหุดน้ำสวนซอยบ่าวเสียงแคนแดนมงพรได้เด้อวันนี้ก็สบายดียามเช้าพี่น้องอากาศอยู่บ้านบ่าวเสียงแคนแดนมงพรถือว่าเย็นสมควรเลยเนาะนี่เป็นหอมผักบัวเนาะกำลังที่ว่าบุงมือก็เริ่มออกมาพี่น้องตัวนี้เป็นผักบัวตัวนี้เนาะผักบัวโวมันจะนั่นแหละพี่น้องจานเป็นดอกอะไรแล้วเนี่ยตัวนี้ผักบัวโวก็มาทั่วห้าเนาะคือว่าหมอกคุณทับมันตายหลายเลยพี่น้องตัวนี้นี่หมูทองห้าตัวนี้โอ้เสียหายหลายสมควรเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็ธรรมชาติแดนเมืองพวนเด้อพี่น้องอากาศเย็นสบายสบายสาวนาอากาศยามเช้าฟ้าคักหลายมื้อนี้เลยได้มาอย่าลืมมาแวะชมเด้ออากาศเมืองพวนเฮาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเบาเสียงแคนแดนเมืองพวนนี่ก็สภาพยามเช้าอากาศเย็นนี่ก็เป็นสดบัดเสียมเบาเสียงแคนแดนเมืองพวนเนาะโอ้ผมขึ้นพี่น้องผมงามพี่น้องเอ้ยอากาศก็เย็นกัดมือได้มื้อนี้เนาะอากาศเย็นหลายเลยพี่น้องนี่สองเทียมเบอร์ฟักนี่ก็เริ่มจะได้หลามแล้วพี่น้องเบอร์ฟักนี่คักหลายพี่น้องเด้อันนี้ก็มันเริ่มออกมาแล้วเนาะกาบเพชรเริ่มงามแล้วพี่น้องหายก็เริ่มปลูกตัวนี้กามเพชรก็เบอร์ฟักอิสลามปูคักสุดแซ่บสุดยอดพี่น้องเนาะเนี่ยธรรมชาติยามเช้าอากาศเย็นเช้าให้เช้านามื้อนี้อยู่สวนคือเก่าเด้อบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนทักทายสบายดีเข้ามาได้กำลังหดสวนคือเก่าพี่น้องอากาศเมืองพวนเฮาเป็นอย่างนี้แหละ